สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพวกคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นหลอดนะครับผมเป็นหลอดกาแฟที่เราไม่ได้ใช้กันแล้วนะครับจะนำมาใช้ทำวัสดุตกแต่งใช้งานภายในของใช้ภายในบ้านกันครับยังไงติดตามชมกันนะครับจากหลอดกาแฟครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม